ทุกท่านผมชื่อนายพิรเชษฐ์มดีชื่อเล่นชื่อเชษฐ์หรือที่หลายๆท่านรู้จักกันในนามของอาจารย์เชษฐ์ผมมีตำแหน่งและหน้าที่เป็น Instructor of SolidWorks หรืออาจารย์ผู้สอนการใช้งานโปรแกรม SolidWorks วันนี้ผมมีคอร์สในการเรียนมาแนะนำและจะเป็นคอร์สเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นรบกวนทุกท่านติดตามชมได้เลยนะครับ Don't trust anyone. What? Don't trust. Stay strong. Don't go wrong. Think twice. Think twice. I take it slow. I am low. It's the way of your life. Fight for your day, for your faith, and shout.
trust anyone. What? Don't trust. Stay strong. Don't go wrong. Think twice. Think twice.